สวัสดีครับคุณผู้ชมเที่ยวภูเก็ตกับ Suzuki RC80 ผมอยู่ตรงนี้เป็นป่าชายเลนนะครับบ้านบางแปตำบลปากคลอกอำเภอถลางภูเก็ตผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปหน้าร้านบางแปซีฟู้ดตรงนี้นะฮะมันเป็นชายทะเลแล้วก็ถนนสาธารณะตรงนี้มาสิ้นสุดตรงนี้คุณผู้ชมนี่ครับอันนี้คือถนนสาธารณะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับผมเดินออกไปตรงนี้ทางร้านอาหารบางแปเขาเอาขอนไม้เนี่ยนะฮะเป็นต้นไม้สนมายันตรงนี้เอาไว้เพราะว่าในหน้ามรสุมเนี่ยน้ำทะเลจะกัดเซาะฝั่งตรงบริเวณนี้ก็เป็นบรรยากาศดีนะคุณผู้ชมครับผมเดินไปดินก็ไม่เป็นดินเลนนะครับคุณผู้ชมเป็นดินทรายออกจะแน่นๆหน่อยผมพาคุณผู้ชมเดินไปใต้ต้นเขาเรียกต้นพังกานะฮะอันนี้มันจะมีอะไรแหลมๆมาตรงบริเวณนี้คุณผู้ชมวิวค่อนข้างดีแหละช่วงนี้จะเป็นป่าชายเลนแล้วก็ช่วงนี้ก็น้ำลงคุณผู้ชมครับเกาะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นผมไม่รู้ว่าเกาะอะไรหาดทรายค่อนข้างสวยนี่ฮะตรงบริเวณนี้ตรงนี้ลงทะเลได้คุณผู้ชมออกทะเลได้ถนนสาธารณะถึงทะเลผมพาคุณผู้ชมเดินไปเรื่อยๆจนถึงน้ำนะฮะตรงนี้เวลาน้ำขึ้นก็จะลึกพอสมควรนะครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นคุณผู้ชมเดินมาถึงตรงนี้ผมถ่ายบรรยากาศตรงบ้านบางแปตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูรอบๆลาคุณผู้ชมกับบรรยากาศบ้านบางแปอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตช่วงบ่ายๆอย่างนี้สวัสดีครับ